สวัสดีค่ะเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP นี้ขอนำเสนอชีวประวัติของหลวงปู่พุทธานิโยพระอรหันต์ที่เปล่งปลั่งด้วยพระปริยัติและปฏิบัติพระเดชพระคุณพระราชสังวรญาณที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าหลวงปู่พุทธานิโยท่านเกิดอยู่ในสกุลอินทรหาเมื่อวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2464 ตรงกับเดือน 3 ปีรากาณหมู่บ้านชนบทตำบลหนองย่าเซ้งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีท่านเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำนาทำไร่และค้าขายบ้างเล็กน้อยเมื่ออายุ4 ขวบถือเป็นภัยพิบัติที่สุดในชีวิตเมื่อบิดามารดาของท่านได้ถึงแก่กรรมเพราะยังเด็กอยู่ญาติพี่น้องที่อยู่ณหมู่บ้านโคกพุทราตำบลตางเนินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครก็จึงมารับท่านไปเลี้ยงอุปการะดูแลช่วงเวลาที่อยู่กับญาติในจังหวัดสกลนครท่านหลวงปู่พุธได้ร่ำเรียนหนังสือจนจบการศึกษาขั้นสูงในสมัยนั้นคือจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6มีครูบาอาจารย์หลายท่านได้ชักชวนให้ท่านไปเป็นครูสอนนักเรียนแต่ท่านได้ปฏิเสธเพราะในใจขณะนั้นมุ่งมั่นศึกษาพระธรรมคำสอนและอยากบวชมากกว่าสิ่งใดในที่สุดเมื่ออายุครบ 15 ปีท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดอินทสุวรรณบ้านโคกพุทราตำบลตาเนิ้งอำเภอสว่างดินแดนจังหวัดสกลนครโดยมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมขันธ์เจ้าคณะอำเภอสว่างดินแดนเป็นพระอุปัชฌาย์และท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์เป็นพระบรรพชาจารย์และสามเณรพุทธได้อาศัยอยู่จำพรรษาอยู่กับท่านพระครูโพธิภูมิไพโรจน์นั่นเองท่านได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ให้ได้ศึกษาทางด้านปริยัติธรรมด้วยความที่เป็นคนฉลาดหลักแหลมขยันหมั่นเพียรท่องหนังสือเพียงในพรรษาแรกนี้เองสามเณรพุทธก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีได้อย่างไม่ยากนักหลังจากออกพรรษาในปี 2480ท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาทานปุตโสเสงได้เดินทางธุดงค์มายังจังหวัดสกลนครในฐานะเจ้าคณะตรวจการผู้ช่วยภาค 4ได้เกิดความเมตตาต่อสามเณรพุทธเป็นอย่างยิ่งสามเณรพุทธจึงได้มีโอกาสติดตามท่านเจ้าคุณพระอริยคุณาทานออกธุดงค์ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีโดยเส้นทางที่ยากลำบากผ่านป่าผ่านเขาหากเหนื่อยนักก็พักค้างอ้างแรมบางวันท่านก็ไม่ได้ฉันข้าวมีแต่สัตว์ป่าชุกชุมทั้งเสือทั้งช้างลิงข้างบางชะนีต่างร้องโหยหวนซึ่งการเดินทางจากจังหวัดสกลนครกว่าจะไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาถึง31 วันจนท่านได้มาพบหลวงปู่เสากันตสีโลซึ่งในขณะนั้นหลวงปู่เสาได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบุรพาพอดีสามเณรพุทธจึงกราบนมัสการฝากตัวเป็นลูกศิษย์และได้ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแม้ท่านจะบรรพชาในสังกัดมหานิกายก็ตามทีที่น่าศรัทธายิ่งนักเพียงอายุ18 ปีท่านก็สามารถสอบได้นักธรรมเอกที่วัดบุรพารามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้การเดินทางมาจำพรรษาที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพท่านก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีจนสามารถสอบได้ปริญญา4 ประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเณรหลวงปู่พุธกล่าวไว้ว่าเมื่อก่อนเราบวชเป็นพระมหานิกายเราเกลียดธรรมยุทธ์พอได้ยินคำว่าธรรมยุทธ์เหม็นเบื่อแล้วเราก็มาสนใจปฏิบัติเราก็แสวงหาพระอาจารย์ที่เป็นนักปฏิบัติอาจารย์ของเราก็เป็นพระปฏิบัติข้อวัดข้อปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาท่านก็เก่งเหมือนกันไม่น้อยหน้าพระธรรมยุทธ์บางท่านไม่ฉันเนื้อไม่ฉันปลาฉันแต่เจเคร่งครัดถึงขนาดนั้นแต่ได้มามองดูวินัยบางข้อของท่านนั้นก็เป็นเรื่องเหลวไหลเหมือนกันเช่นการนับเงินนับทองใช้เงินใช้ทองด้วยตนเองทีนี้กาลิกหมายถึงสิ่งที่มีกำหนดการเวลาจำกัดเช่นอาหารอย่างนี้เรารับประเคนได้จากเช้าจนถึงเที่ยงน้ำตาลเป็นสัตหกาลิกเมื่อรับประเคนแล้วเก็บไว้ทานได้ภายใน7 วันแต่จะฉันได้เป็นยาเท่านั้นแล้วมีพระรูปหนึ่งบอกว่าน้ำตาลที่ข้าเอาไปฉันนั้นกินกับข้าวก็อร่อยทีนี้พอได้ยินเข้าน้ำตาลนี้รับประเคนแล้วรับประเคนได้แค่7 วันนั้นมันก็กลายเป็นพวกอาหารจึงได้รู้ว่าครูบาอาจารย์ของเรานี้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ก็หย่อนวินัยบางข้อ
วันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2481 หลวงพ่อได้บรรพชาใหม่เป็นสามเณรฝ่ายธรรมยุทธ์ที่วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระศาสนดิลก เสน ชิดเสโน แห่งวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพระอุปชา สมัยที่ยังเป็นสามเณรเป็นลูกศิษย์หลวงตาพร เพื่อนเขาเป็นลูกศิษย์ที่มีพระชื่อเสียง เขามีผ้าดีๆ มีสบู่เหลวใช้ เรามีแต่สบู่ซันไลสมัยก่อนวันโกนวันพระมักจะไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ เราไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ได้แต่ไปโปรดโยมที่เลี้ยงมาคืออา มีเพื่อนไปด้วย เพื่อนกลับมาเล่าให้อาจารย์ฟังว่าเนนพุทธนิเทศเก่งนะ เมื่อเข้ามาอยู่วัดบูรพาราม จังหวัดอุบลราชธานี ได้มาอยู่รับใช้หลวงตาพร และได้มีโอกาสอุปถากรับใช้หลวงปู่เสาเป็นครั้งคราว เพราะในขณะนั้นองค์ท่านก็มาจำพรรษาที่วัดบูรพารามนี้ นอกจากจะรับใช้ครูบาอาจารย์แล้วยังต้องศึกษาด้านปริยัติควบคู่ไปด้วย แต่สิ่งที่สำคัญคือข้อวัดปฏิบัติที่องค์หลวงปู่เสาพร่ำสอนยังติดตาตรึงใจในองค์ท่านตลอดมา การศึกษาด้านปริยัติก็สอบได้ดีเป็นลำดับ หลังจากการศึกษาข้อวัดปฏิบัติและปริยัติธรรมจากครูบาอาจารย์พอสมควรแล้วมีความมุ่งมั่นอยากจะร่ำเรียนให้สูงขึ้นไปอีกจึงมีความคิดอยากเข้าไปเรียนที่กรุงเทพเพราะที่จังหวัดอุบลราชธานีไม่มีครูสอนหลวงตาพรท่านก็รับปากว่าจะนำไปฝากไว้กับพระอุปชฌาย์อาจารย์ของท่านคือท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถรวัดปทุมวนารามซึ่งต่อมาในปีพ.ศ. 2483 ท่านพระอาจารย์เสาได้พาสามเณรพุทธเดินธุดงค์จากจังหวัดอุบลราชธานีเข้ามายังกรุงเทพและได้พาไปฝากตัวกับท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถรหนูเจ้าอาวาสวัดปทุมวนารามให้ช่วยอบรมสั่งสอนในปีพ.ศ. 2485 สามเณรพุทธอายุครบบวชพอดีท่านจึงอุปสมบทณวัดปทุมวนารามกรุงเทพโดยมีท่านเจ้าประคุณพระปัญญาพิสารเถรหนูพระอาจารย์ของท่านเป็นพระอุปชฌาย์และได้รับฉายาว่าฐานิโยแต่หลังจากบวชได้เพียง3 พรรษาก็เกิดสงครามเอเชียบูรพาหลวงปู่พุธจึงเดินทางกลับไปจำพรรษาที่วัดบูรพารามจังหวัดอุบลราชธานีจนถึงปีพ.ศ. 2498 หลวงปู่ท่านเกิดอาพาธหนักเป็นวัณโรคอย่างรุนแรงจนหมอไม่อาจรักษาได้แต่ด้วยความโชคดีของท่านหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนั้นได้เดินทางมาจำพรรษาที่วัดบูรพารามตามคำสั่งของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนเช่นกันท่านพระอาจารย์ฟั่นสอนให้หลวงปู่พุธตั้งใจเพ่งอาการ32โดยให้พิจารณาถึงความตายให้มากที่สุดและยังคอยให้กำลังใจกับท่านตลอดเวลาหลวงปู่พุธเล่าว่าขณะที่ท่านป่วยเป็นวัณโรคนั้นท่านต้องรักษาพยาบาลตัวเองตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาโดยมุ่งที่จะพิจารณาดูความตายเท่านั้นโดยคิดว่าก่อนที่เราจะตายนั้นควรจะได้รู้ว่าความตายคืออะไรจึงได้ตั้งอกตั้งใจพิจารณาดูความตายอยู่เป็นเวลาหลายวันในวันสุดท้ายได้ค้นคว้าพิจารณาดูความตายอยู่ถึง7 ชั่วโมงในตอนแรกที่พิจารณาเพราะความอยากรู้อยากเห็นว่าความตายคืออะไรซึ่งความอยากรู้อยากเห็นนี้เป็นอาการของกิเลสจึงปิดบังดวงใจทำให้ความสงบที่จะเป็นสมาธิก็ไม่มีความรู้แจ้งเห็นจริงก็ไม่มีท่านเริ่มนั่งทำสมาธิตั้งแต่3 ทุ่มจนกระทั่งเวลาตี 3จนเกิดความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแทบจะทนไม่ไหวในขณะนั้นความรู้สึกทางจิตมันผุดขึ้นมาว่าชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเขานอนตายกันทั้งนั้นท่านจะมานั่งตายมันจะตายได้อย่างไรท่านจึงเอนกายลงพร้อมกับกำหนดจิตตามไปด้วยเมื่อเกิดความหลับขึ้นจิตกลายเป็นสมาธิแล้วจิตก็แสดงอาการตายคือวิญญาณออกจากร่างกายไปลอยอยู่เหนือบนร่างกายประมาณ2 เมตรแล้วส่งกระแสออกมารู้ที่นอนเหยียดยาวอยู่แสดงให้เห็นรู้ถึงความตายลักษณะแห่งความตายในเมื่อตายแล้วร่างก็จะขึ้นอืดเน่าเปื่อยผุพังไปตามขั้นตอนในเมื่อร่างกายที่มองเห็นอยู่นั้นสลายตัวไปหมดแล้วก็เหลือแค่จิตที่ว่าง
จิตว่างแล้วก็ยังมองเห็นโลกคือแผ่นดินอันดับต่อมาโลกหรือแผ่นดินก็หายไปยังคงเหลือแค่จิตดวงเดียวที่สว่างไสวอยู่มองหาอะไรก็ไม่พบพอจิตมีอาการไหวเกิดความรู้สึกขึ้นมาก็เกิดความนึกคิดขึ้นมาว่านี่หรือคือความตายอีกจิตหนึ่งก็ผุดขึ้นมารับว่าใช่แล้วก็เป็นอันว่าได้รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องความตายด้วยประการฉนี้ในเรื่องของจิตที่เป็นสมาธินั้นท่านมักจะกล่าวเสมอว่าสมาธินั้นมีอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วแต่เรามักไม่ได้นำออกมาใช้ฝึกฝนให้เป็นประโยชน์สำหรับเรื่องจิตเป็นสมาธิของหลวงพ่อพุธนั้นท่านเคยเล่าให้ฟังว่าในตอนเด็กๆได้เกิดขึ้นโดยท่านไม่ทราบไม่รู้จักมาก่อนเช่นกันในสมัยที่ท่านเป็นสามเณรในวันหนึ่งท่านพระอาจารย์ของท่านไม่อยู่และสั่งให้ท่านคอยเฝ้ากุฏิไว้ท่านจึงลงนั่งอยู่ที่หน้าประตูกุฏิในระหว่างที่คอยอยู่นั้นจิตของท่านก็เข้าภวังค์ลงสู่สมาธินิ่งสงบอยู่นานมากนานจนพระอาจารย์ของท่านกลับมาพระอาจารย์และชาวบ้านที่ติดตามมาด้วยก็เรียกท่านอยู่นานเรียกอย่างไรท่านก็ไม่ไหวติงจนชาวบ้านผู้นั้นมาผลักท่านเกรเดินออกไปนั่นแหละท่านจึงรู้สึกตัวออกจากสมาธิชาวบ้านผู้นั้นกล่าวว่าท่านหลับไม่รู้เรื่องเรียกอย่างไรเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ได้หลับชาวบ้านผู้นั้นก็ไม่ยอมเชื่อหลวงปู่พุธท่านเล่าว่าในขณะที่คอยหลวงพ่อนั้นรู้สึกตัวตลอดเวลาและไม่ได้หลับหลังจากการปฏิเสธหลายครั้งและไม่มีใครเชื่อท่านจึงตัดรำคาญรับการสมอ้างว่าหลับซึ่งต่อมาภายหลังท่านได้กลับไปพิจารณาอีกครั้งจึงได้ทราบแน่ชัดว่าในสมัยครั้งเป็นสามเณรนั้นคือจิตเป็นสมาธินั่นเองในปีพ.ศ. 2490 หลวงปู่พุธได้มาจำพรรษาที่วัดเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นอาการป่วยด้วยโรควัณโรคยังไม่หายขาดท่านเจ้าคุณอริยคุณาทานจึงได้เร่งเตือนท่านว่าคุณอย่าประมาทรีบเร่งปฏิบัติเข้าให้มันได้ภูมิจิตภูมิใจอนาคตคุณจะได้ไปนั่งเทศในพระบรมมหาราชวังในปีถัดมาพ.ศ. 2491ท่านได้กลับมาจำพรรษาที่วัดบุรพารามจังหวัดอุบลราชธานีจนถึงปีพ.ศ. 2495ท่านได้รับการแต่งตั้งให้ช่วยเกี่ยวกับคณะสงฆ์คือได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบซึ่งภายหลังนั้นท่านได้เป็นเจ้าคณะอำเภอวารินชำราบในปีพ.ศ. 2500และในปีพ.ศ. 2513มีการตั้งโรงเรียนพระสังฆาธิการขึ้นที่วัดป่าสารวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาทางเจ้าคณะภาคได้ขอให้ท่านมาเป็นกรรมการในการบริหารโรงเรียนสังฆาธิการในส่วนภูมิภาคท่านจึงย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสารวันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาประมาณปีพุทธศักราช 2525 หลวงปู่เดินทางจากวัดป่าสารวันได้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระราชวังไกลกังวลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นบุคคลที่ช่างคิดเป็นนักวิชาการเพราะพระองค์ทรงใช้พระหัตถ์ไทยคิดอย่างไม่หยุดยั้งการคิดด้วยการตั้งใจนี้มันเป็นเรื่องของสมาธิถึงแม้จะทรงรับสั่งถามด้วยโรคก็ตามแต่ยังมีคุณธรรมแฝงอยู่ทุกประการคราวหนึ่งท่านเดินทางไปที่หัวหินท่านยังมีรับสั่งไปแสดงธรรมโดยเฉพาะซึ่งเป็นไปดังคำที่ท่านเจ้าคุณอริยคุณาทานกล่าวไว้จริงๆตลอดช่วงเวลาของหลวงปู่พุธมิได้เคยหยุดจะทำประโยชน์ต่อบวรพระพุทธศาสนาและต่อสังคมไทยท่านยังคงรับเป็นองค์บรรยายธรรมและอบรมสมาธิภาวนาให้กับพุทธบริษัทในสถานที่ต่างๆตลอดมาหลวงปู่พุทธานิโยท่านมุ่งมั่นในเรื่องการอบรมทำปฏิบัติให้กับพระภิกษุสามเณรศรัทธาญาติโยมและพุทธบริษัททั้งหลายเสมอมาท่านหวังให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงแก่นแห่งพระพุทธศาสนาและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องถูกทางจะเห็นได้ว่าท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาเอาใจใส่อันที่จะชี้นำแห่งความสงบสว่างและความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวงจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2541 หลวงปู่พุทธานิโยเกิดอาพาธด้วยเกิดอาการเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชจังหวัดกรุงเทพ
และได้รับการฉายแสงอาการเริ่มดีขึ้นหลวงปู่จึงกลับมาพักในพื้นที่ที่วัดป่าสารวันและเดินทางกลับเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งหนึ่งวนเวียนเช่นนี้เกือบ1 ปีเต็มจนเมื่อถึงกลางปีพ.ศ. 2542อาการอาพาธเริ่มแย่ลงหลวงปู่จึงได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาขณะที่อยู่ในช่วงรักษานี้หลวงปู่พุธยังแสดงธรรมถึงความตายไว้ว่าเราพิจารณาดูแล้วปอดของเรามันพรุนไปหมดใช้การไม่ได้แล้วการตายมีสาเหตุอยู่2 ประการคือ 1. หมดอายุไข 2. สังขารร่างกายหมดสภาพใช้การไม่ได้โดยหลักฐานและคำพูดที่หลวงพ่อทิ้งไว้ให้พิจารณาพอสรุปได้ว่าการมรณภาพของท่านถึงพร้อมด้วยเหตุทั้ง2 ประการหลวงปู่พุทธานิโยเป็นผู้ที่สนใจใฝ่รู้ในศาสตร์ต่างๆหลายศาสตร์ซึ่งท่านจะย้ำอยู่เสมอว่าท่านศึกษาเพื่อพิสูจน์ความจริงให้หายข้องใจเมื่อรู้แล้วหายสงสัยแล้วก็เลิกเช่นวิชาหนังเหนียวหรือศึกษาเรื่องการสะกดจิตเพราะใกล้เคียงกับเรื่องสมาธิและนำมาใช้ในการรักษาโรคได้วิชาโหราศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่หลวงพ่อท่านได้ศึกษาอยู่บ้างเคยมีผู้กราบเรียนถามท่านว่าโหราศาสตร์หรือหมอดูนี้เชื่อได้หรือไม่ท่านตอบว่าหมอดูก็คู่กับหมอเดาแต่วิชาโหราศาสตร์ก็เป็นวิชาที่มีความจริงของเขาอยู่อย่างไรก็ตามคนที่ภาวนาหมอดูไม่แม่นหรอกถึงแม้ว่าหลวงพ่อพุทธานิโยพอจะมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์อยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยเห็นท่านพยากรณ์หรือดูหมอให้กับใครสักครั้งจึงเป็นที่น่าแปลกใจเมื่อวันหนึ่งประมาณปีพ.ศ. 2540ท่านใช้ให้พระจัดตู้หนังสือในกุฏิและได้พบเศษกระดาษแผ่นเล็กๆซึ่งหลวงพ่อท่านได้เขียนกราฟชีวิตของท่านไว้โดยว่าวงกลมล้อมรอบที่อายุ78และเขียนใต้ฐานพยากรณ์ว่าเตรียมตัวได้ชีวิตต้องสิ้นสุดต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2541 แพทย์ได้วินิจฉัยและสรุปว่าหลวงพ่อเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอเมื่อทราบดังนั้นท่านได้ถามหาแร่สะกดจิตซึ่งเป็นมรดกที่ดร.ไมเคิลพ่อบุญธรรมของท่านมอบไว้ให้และท่านได้ให้ศิษย์คนหนึ่งไปแล้วศิษย์ผู้นั้นจึงได้รีบนำแร่สะกดจิตดังกล่าวกลับมาถวายคืนท่านทันทีช่วงที่ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระที่มีหน้าที่อุปถากได้เล่าว่าหลวงพ่อจะเดินจงกรมนั่งสมาธิและเพ่งแร่สะกดจิตพิจารณาอาการ32เพื่อใช้พลังจิตรักษาตัวเองควบคู่ไปกับการรักษาของแพทย์อยู่เกือบตลอดเวลาแต่แล้วช่วงต้นเมษายนพ.ศ. 2542ท่านได้พูดว่าเราพิจารณาดูแล้วปอดของเรามันพรุนไปหมดแล้วใช้การไม่ได้แล้วจนในที่สุดอาการของท่านมีแต่ทรงกับทรุดและถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบในเวลา 7:15 นาทีวันที่15พฤษภาคม 2542เป็นวันขึ้น1ค่ำเดือน7รวมสิริอายุได้78ปี3เดือน7วัน57พรรษาดังที่ท่านพยากรณ์ตนเองไว้ธรรมะคำสอนของหลวงปู่พุทธานิโยที่ฝากให้กับลูกหลานไว้มีดังนี้ค่ะธรรมะเป็นของกลางธรรมะคือกายกับใจเรามาศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติเพื่อหาเครื่องมือปรับปรุงกายใจของเราให้มีสมรรถภาพดียิ่งขึ้นอันนี้คือจุดประสงค์ของการปฏิบัติธรรมขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อรับฟังเรื่องเล่าจากห้องพระใน EP ถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ